จากความพยายามในวัยเยาว์สู่จังหวะที่ก้องกังวานในระดับสากลเมื่อบ้านไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัยแต่คือห้องซ้อมที่หล่อหลอมจิตวิญญาณและไม้กลองกลายเป็นอวัยวะที่33ของชีวิตพี่น้องคู่หูมือกลองอัจฉริยะ G.O และ J.R ไม่ได้สร้างเพียงแค่เสียงดนตรีแต่พวกเขาสร้างวินัยและความฝันที่ชัดเจนตั้งแต่วันที่เท้ายังเหยียบกระเดื่องไม่ถึงตอนประมาณ4 ขวบผมเห็นพ่อกำลังนั่งซ้อมกลองอยู่ผมก็เลยเดินเข้าไปแล้วพ่อเห็นผมสนใจก็เลยสอนผมตั้งแต่ตอนนั้นมาเลยครับตอน2 ขวบผมเห็นพี่โอซ้อมอยู่แล้วก็พ่ออยู่ข้างในนะครับและเห็นว่าผมสนใจก็เลยสอนผมมาถึงตอนนี้ครับผมก็สอนนักเรียนมาเยอะเป็นแบบร้อยพันคนโอกาสที่จะอายุเท่านี้แล้วตีได้ขนาดนี้นี่ค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากมากๆคือมัน Amazing ที่เขาไม่ได้ตีด้วยความจำอย่างเดียวแต่เขาตีด้วยความรู้สึกผมคิดว่าไปสู่ระดับโลกได้สบายครับเพราะว่าคนไทยนี่ไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยรวมถึงผลงานที่เขาทำออกมาไม่ว่าจะเป็นการตีลง YouTube หรืออะไรเงี้ยหรือว่าออกไปเล่นตามถนนอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่ามีคนติดตามมากขึ้นแล้วก็เขาก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนเราก็จะไปนั่งดูเขาว่าสิ่งที่เขาตีมันมีตรงไหนที่ไม่ถูกบ้างนะครับคือเราตอนนี้นะเราตีไม่ได้เหมือนเขาเพราะเขาเหมือนเขาเลยเราไปเยอะละร้องไห้ครับ น้ำตาคลอใช่แล้วทุกงานรู้สึกว่าตัวเองจะแบบอยู่ไม่นิ่งครับอยู่ไม่นิ่งคือแบบลุ้นแต่สุดท้ายลงมาแล้วเขาทำได้ดีก็แบบดีใจกับเขาอะไรอย่างเงี้ยในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่ลมใจยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไปยิ่งเวลาว่างที่ไรในใจก็ยิ่งโหยหาสวัสดีครับทุกคนต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการทีซ่าวเสียงไทยสู่สากลครับงงอะดิว่าทำไมผมถึงเปิดตัวแบบนี้แน่นอนครับวันนี้แขกรับเชิญของเราจะได้เจอกับมือกลองอัจฉริยะมากันถึง2 คนที่บอกว่าอัจฉริยะเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะทั้ง2 คนนี้ครับยังอายุน้อยอยู่เลยอายุ2 คนรวมกันไม่ถึง20อ่ะทุกคนคิดดูดิแต่ว่าเกียรติประวัติของเขานะครับไม่ธรรมดาไปตีกลองระดับประเทศมาแล้วและไปแข่งขันระดับโลกมาแล้วด้วยน้องทั้ง2 คนนี้ครับชื่อว่าน้อง G.O และน้อง J.R เดี๋ยววันนี้เราไปพูดคุยกับเขากันครับพี่น้องคู่หูมือกลองอัจฉริยะ G.O และ J.Rพลังที่ซ่อนอยู่ภายใต้ไม้กลองของเด็กชาย2 คนนี้คืออะไร ทำไมโลกถึงยอมรับในฝีมือของพวกเขาในฐานะมือกลองที่หาตัวจับยาก และอะไรคือเบื้องหลังความนิ่งและวินัยระดับมืออาชีพที่แม้แต่ศิลปินผู้ใหญ่ยังต้องยอมรับในความสามารถที่เหนือวัยของพวกเขาทั้ง2 คนครับผู้ชมครับต้องบอกว่านี่คือโอกาสพิเศษมากๆนะครับที่ผมจะได้พูดคุยเจาะลึกกับเส้นทางสายดนตรีของน้อง2 คนที่ต้องบอกว่าเป็นอัจฉริยะทางด้านการตีกลองจากเสียงตีกลองในบ้านนะครับผมส่งน้องให้มาเป็นมือกลองเรียกว่าระดับประเทศจนไปถึงระดับสากลเลยครับตอนนี้อยู่กับน้องทั้ง2นะครับน้อง G.O และน้อง J.R ครับน้องครับสวัสดีครับ Hello สวัสดีครับสวัสดีครับแนะนำตัวคุณผู้ชมก่อนว่าใคร G.O ใคร J.R ใครพี่ใครน้อง
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนวิน จักรแก้ว ชื่อเล่นชื่อจีโอครับ ผมอายุ 11 ขวบครับ อีกคนครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนกิจเจแก้วครับ ชื่อเล่นชื่อเจียครับ ผมอายุ7 ขวบครับ โอเค ก็ห่างกันประมาณ4 ปี เราเป็นพี่ ทั้งสองคนนี้เริ่มตีกลองตั้งแต่อายุเท่าไหร่ ผมเริ่มตั้งแต่ประมาณ 4 ขวบครับ 4 ขวบเลยเหรอ ครับ และอยู่ดีๆทำไมเราถึงไปจับไม้กลองตีกลองได้หรือบอกขอคุณพ่อคุณแม่ว่าพ่อหนูอยากตีกลองหรือไปเห็นอะไรมาทำไมเราถึงมีแรงบันดาลใจที่อยากจะตีกลอง คือตอนนั้นผมจำความได้ว่าตอนประมาณ 4 ขวบ ครับ ผมเห็นพ่อกำลังนั่งซ้อมกลองอยู่ ผมก็เลยเดินเข้าไปแล้วพ่อเห็นผมสนใจก็เลยสอนผมตั้งแต่ตอนนั้นมาเลยครับ คุณพ่อเป็นมือกลอง ครับ ใช่ไหม แล้วเจียล่ะ เราตีกลองตั้งแต่กี่ขวบครับ ตั้งแต่2 ขวบ เอานี่นี่2 ขวบเหรอ โอ้ไม้กลองใหญ่กว่าแขนหนูอีกมั้งลูก ตีกลองตั้งแต่2 ขวบแล้ว แล้วแรงบันดาลใจของเราในการเริ่มตีกลองล่ะเหมือนพี่เราไหมหรือยังไง ก็ตอน2 ขวบผมเห็นพี่โอซ้อมอยู่แล้วก็มีพ่ออยู่ข้างในนะครับแล้วผมก็เดินเข้าไปแล้วก็เห็นตีแล้วผมก็กำลังตีอยู่แล้วพ่อเห็นว่าผมสนใจก็เลยสอนผมมาถึงตอนนี้ครับ จำฟีลความรู้สึกครั้งแรกได้ไหมตอนที่เราจับไม้กลองแล้วเราตีอะ ผมรู้สึกว่ามันทั้งสนุกใช้แรงเยอะเสียงดังครับ ชอบการใช้แรงเหมือนฟีลแบบระบายอารมณ์ และเสียงมันก็ดังดี ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพ่อบอกไหมว่าเราตีตรงจังหวะไหมหรือเราตีมันต้องปรับแก้ยังไงเขาสอนเราตั้งแต่ครั้งแรกเลยไหม ครับ เจียล่ะครับ ผมเห็นว่ามันสนุกมากเลยครับ แล้วผมคิดว่ามันเป็นของเล่นที่สนุกมากเลยครับ แล้วผมคิดว่ามันดีแล้วมันเท่ ตอนแรกเรามองเป็นของเล่นเนาะดูว่ามันเท่ดูว่าเสียงมันดังสนุกสนานดี แต่ตีท่าไหนตีแบบไหน เราเคยได้ไปออกรายการซูเปอร์เทนมาด้วยถูกไหม ใช่ครับ ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ตอนที่เรา 2 ครับ 2 ขวบเริ่มตีกลองมาได้นานเท่าไหร่เราถึงไปออกรายการซูเปอร์เทน ก็ประมาณ 2-3 เดือนนะ 2-3 เดือนออกรายการเลยเหรอ แสดงว่าเราก็มีพรสวรรค์กันพอสมควรนะทั้งคู่นะ ตอนนั้นเขาบอกว่าสุดยอดมากเลยครับ และเขาก็บอกว่าตีได้ยังไงอะภาคภูมิใจมากเลยครับ โอเค ทีเนี้ยแน่นอนสองคนพี่น้องจุดเริ่มต้นน่ะ เราเริ่มต้นมาเหมือนกัน เห็นคุณพ่อเห็นพี่ตี ทีนี้สไตล์ล่ะเพราะกลองมันก็ต้องมีหลายสไตล์ถูกต้องไหมครับ ใช่ครับ อ่ะอย่างจีโอนี่ชอบตีสไตล์ไหนครับ ของผมนะครับก็สามารถตีได้หมดเลยทั้งฟังก์กอสเปลและล็อกสามนะผมก็ชอบครับ แต่ถ้าชอบที่สุดก็จะมีกอสเปลกับฟังก์ครับ อุ้ยยากนะ ตียากนะแล้วเจียล่ะ ผมก็ชอบทุกแนวครับ แต่ที่ผมชอบมากที่สุดคือร็อกกับเมทัลครับ คือยังไงอะไอความชอบพวกเนี้ย เราต้องไปดู YouTube หรอหรือเราต้องไปศึกษาจากไหนเราถึงจะรู้ว่าเราชอบแบบไหน อ๋อก็ต้องลองตีครับถึงจะรู้ แน่นอนแหละ เวลาเราตีกลองเพื่อนๆที่โรงเรียนรู้ไหมว่าเราเป็นมือกลองที่เก่ง รู้ครับ แล้ว รู้ เพื่อน ค ๆ รับ ว่าไงบ้าง ก็เพื่อนก็บางคนก็มาชมบ้าง แล้วก็บางคนก็ถามว่าเรียนจากไหนก็อยากไปเรียนต่อแล้วบางคนก็ไปเรียนด้วยครับ แล้วมีให้เราสอนไหม ไม่ค่อยครับผมสอนไม่เก่งครับ แบบไม่เก่งอ่ะแล้วเจียล่ะครับ เคยตีต่อหน้าเพื่อนๆไหมเคยโชว์เพื่อนไหม มีครับเคยครับ แต่ตอนนั้นเพื่อนก็มาบอกว่าเก่งมากเลยแล้วก็เขาอยากตีกลองให้ได้เหมือนผมครับ ก็เลยไปเรียนครับ เวลาเพื่อนๆมาชื่นชมหรือมาบอกว่าเฮ้ยนายตีกลองเก่งจังเลยเท่จังเลยจะทำยังไงอะไรเงี้ย ความรู้สึกเราเป็นยังไง เราเขินไหมหรือเรายังไง ภูมิใจมากกว่า ภูมิใจใช่ไหมมีไอดอลไหม มี ใน ค ด รั ว บ งใจที่แบบอุ้ยคนนี้เป็นมือกลองที่แบบ เราจะเจริญรอยตามแบบพี่คนนี้อ่ะเอาเจียวก่อน ก็ของผมนะถ้าในเมืองไทยก็จะมีคุณนพวิรชัดเป็นครูสอนกลองผมครับ อีกคนหนึ่งก็พี่เคนวงซิลเขาเป็นเท่แล้วก็ตีกลองเก่งครับ อีกคนถ้าต่างประเทศก็จะมีลุงฮอลแลนด์ ครับ เขาทั้งเท่แล้วก็เก่งสุดๆเลยฮะแล้วก็อีกคนหนึ่งก็อากิระจิมโบ้เขาเก็บรายละเอียดได้ดีครับ จำแนกได้ไหมอ่ะอย่างพี่เชนมงซิลเนี่ยทำไมเราถึงชอบพี่เชนตีเขามีรูปแบบการตีแบบไหน เขาตีแบบบล็อกแต่ว่าเขามีสัดส่วนที่มันยาก อ่า
คือเหมือนแบบว่าก็ตีล็อกปกติแหละ แต่ดันมีอะไรเสริมเล่นท่ายากขึ้นมา ใช่ค่ะ ให้เรารู้สึกว้าว ใช่ มันเลยดูเท่อ่า JR ล่ะครับ ไอดอลของผมที่ประเทศไทยก็จะมีพี่ต่อซิลลี่ฟูพี่กบบิ๊กแอสครับ นี่ก็ทันเหมือนวะ น้อง ครับ เขาชอบฟังเพลงร็อกๆครับ อ๋อ เราก็เลยย้อนกลับไปฟัง พี่ๆวงเก่าๆคนที่ต้องบอกว่าแต่ละคนนี่ระดับครูระดับตำนานทั้งนั้นนะ น้องเป็นคนที่แบบว่าฟังเพลงอะไรที่มันฟังยากครับ เออวันๆหนึ่งเนี่ย24 ชั่วโมงเนี่ยหนูอยู่กับกองไปแล้วกี่ชั่วโมง โอ้ ก็แล้วแต่วันนะบางวันก็3-4 ชั่วโมง บางวันก็2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงครับ การฝึกซ้อมไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะเมื่อต้องบาลานซ์ระหว่างการเรียนและดนตรี พี่จีโอและน้อง JR พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ยากไม่ได้แปลว่าทำไม่ได้ การซ้อมจังหวะช้าๆให้แม่นยำคือหัวใจสำคัญก่อนที่จะไปโชว์ความเดือดบนเวทีใหญ่ ก็ครั้งแรกที่ผมได้เจอน้องทั้งสองคนนะครับก็รู้สึกประทับใจนะครับทั้งสองคนมีความน่ารักมีความสุภาพอ่อนน้อมแล้วก็มีความเก่งในการตีกลองแรกๆผมก็แทบจะอึ้งเลยกับความสามารถของเขาแต่ว่าพอมองความเก่งออกไปเขาก็มีทั้งแพชชั่นในการตีกลองมีทั้งความมั่นใจมีสมาธิในการโฟกัสที่ค่อนข้างจะดีมากๆเลยแล้วก็มีความแบบหายใจเข้าออกเป็นเสียงกลองตลอดไม่ว่าจะกินข้าวจะอยู่บนรถอะไรผมก็เห็นเขาเคาะโต๊ะตีนู่นตีนี่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับมันเป็นความชอบในดนตรีซึ่งผมประทับใจมากแล้วก็ผมคิดว่าสิ่งนี้นะพัฒนาให้เขาไปสู่ความสำเร็จได้ในอนาคตเลยผมก็สอนนักเรียนมาเยอะเป็นแบบร้อยพันคนโอกาสที่จะอายุเท่านี้แล้วตีได้ขนาดนี้นี่ค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากมากๆคือมัน Amazing ที่เขาไม่ได้ตีด้วยความจำอย่างเดียวแต่เขาตีด้วยความรู้สึกเช่นแบบว่าเขาสามารถ copy ได้ว่าดูจาก YouTube เขาตีตามได้เลยเขาฟังเพลงเขารู้ว่าจะต้องตียังไงโดยที่แบบไม่ต้องมีใครสอนเขาบางทีเขาอยากจะเล่นเพลงนี้เขาแบบไปฟังมาจากบ้านแล้วก็เขามาตีให้ผมดูผมว่าใครสอนมาเนี่ยเพลงนี้คุณโน้ตยังไม่ได้สอนเลยนะอะไรเงี้ยแต่เขาบอกว่าโอ้เขาดู YouTube ครับเขาฟังจากที่คุณพ่อเปิดบนรถครับเขาก็แบบตีด้วยความรู้สึกความชอบของเขาแล้วก็ออกมาเป็น performance ที่ดีตามธรรมชาติที่ไม่ใช่แบบว่าเราไปท่องจำมาอะไรเงี้ยครับมันเป็นอะไรที่ Amazing มากๆผมว่าก็ต้องควบคู่ไปด้วยกันนะครับทั้งพรสวรรค์แล้วก็พรแสวงน้องเขาอาจจะมีความจำที่ดีมีความเข้าใจดนตรีที่ดีอาจจะเพราะด้วยคุณพ่อเป็นมือกลองด้วยอาจจะพี่ชายตีกลองด้วยมีความแบบผสมผสานคุณพ่อก็สนับสนุนด้วยอะไรเงี้ยครับหลายๆองค์ประกอบเข้าด้วยกันแล้วก็เขาก็มีความมั่นใจในการซ้อมมากๆรวมถึงประสบการณ์ที่เขาออกไปเล่นตามสตรีทเล่นเปิดหมวกมีงานแข่งงานประกวดอะไรก็สั่งสมประสบการณ์ไว้ทั้งหมดเลยผมคิดว่าเขาค่อนข้างจะมีความแข็งแรงกับตัวนี้ดีมากแล้วก็บวกกับพรแสวงที่เขา practice อยู่ที่บ้านสามารถตีอะไรได้ยาวๆหลายๆชั่วโมงโดยที่ไม่เบื่อเลยถ้าเทียบกับเด็กคนอื่นๆอาจจะแบบโอ้ตีได้สัก10 นาทีก็เบื่อแล้วอยากจะไปเล่นอยากไปนู่นอยากจะไปติดจอหรือว่าไปเที่ยวแล้วอะไรเงี้ยแต่เขาสามารถแบบโฟกัสได้ดีมาก2อย่างนี้เขาก็เลยรวมกันได้เป็นทั้งพรสวรรค์แล้วก็พรแสวงที่ผลักดันเขาได้ดีมากๆเลยครับต้องมองข้อดีของแต่ละคนก่อนแล้วก็ลองดึงศักยภาพของเขาออกมาคือเราไม่ได้สอนให้เขาเป็นเหมือนเราก็ดูว่าเขาชอบในแนวไหนถ้าน้องคนนี้ชอบในแนวแบบว่าล็อก2 กระเดื่องเราก็โอเคโฟกัสไปตรงนั้นเลยแล้วก็ฝึกในสิ่งที่เขาชอบที่เขาเป็นแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีสไตล์ที่แตกต่างกันแล้วก็ใช้เวลาไม่เหมือนกันบางคนอาจจะตรงนี้เร็วตรงนี้ช้าชอบเพลงนี้ชอบเพลงนี้อะไรเงี้ยเราก็เลือกให้เหมาะกับแนวเขาเราอย่าไปบังคับเขาว่าเฮ้ยยูต้องแบบเก่งทุกแนวนะยูต้องแบบว่าฝึกเพลงนี้สิเพราะว่าที่ครูโน้ตชอบหรือว่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็บางทีเราก็ให้เขาเป็นคนเลือกเพลงเองแล้วเราก็ปรับโฟลว์ตามเขาทั้ง2 คนอาจจะแบบแตกต่างกันบ้างอะไรเงี้ยแต่เราก็เลือกคาแรคเตอร์ที่ดีที่สุดให้กับเขาแล้วก็เขาก็จะมีความเป็นตัวของตัวเองเวลาที่เล่นออกมามันก็จะชัดเจนมากขึ้นครับผมคิดว่าไปสู่ระดับโลกได้สบายครับเพราะว่าคนไทยนี่ไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยรวมถึง
ผลงานที่เขาทำออกมาไม่ว่าจะเป็นการตีลง YouTube หรืออะไรเงี้ยหรือว่าไปออกไปเล่นตามถนนอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่ามีคนติดตามมากขึ้น แล้วก็เขาก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นนักเรียนคนอื่นของผมด้วยคุณพ่อคุณแม่ของคนอื่นที่นักเรียนของผมที่เขาดูว่าทำไมน้องสองคนนี้เก่งจังเลยอยากจะแบบฝึกตามให้ได้อย่างเขาจังเลยทั้งที่เขาอายุยังน้อยอยู่อะไรเงี้ยลูกฉันก็น่าจะทำได้นะอะไรเงี้ยครับผมก็ถือว่าเขาก็เป็นแรงบันดาลใจที่ดีให้กับคนอื่นด้วยทั้งผมเองด้วยในการสอนลูกศิษย์อะไรเงี้ยครับผมแล้วก็คิดว่าเขาน่าจะโตขึ้นไปสู่ระดับโลกแน่นอนถ้าอีกหน่อยเขาขยันยังไม่ล้มเลิกที่จะมุ่งมั่นแล้วก็ทำผลงานนี้ต่อไปเรื่อยๆครับตอนนี้น้องเขาอาจจะชอบฟังร็อกชอบฟังฟังชอบฟังแนวโซอะไรเงี้ยพออีกหน่อยโตขึ้นเขาอาจจะแบบว่าชอบพวกแนว EDM R&B อะไรอย่างงี้ก็ได้รวมถึงการเล่นเป็นวงทุกอย่างมันเปลี่ยนได้หมดไม่ว่าจะเป็นพอเขาไปอยู่วงนี้เขาอาจจะชอบเล่นแบบแนวเมทัลเลยโอเคเขาก็อาจจะต้องปรับตัวให้ได้ในการเล่นเมทัลโตขึ้นเขาอาจจะเปลี่ยนมาเล่นแนวป๊อปร็อกอะไรเงี้ยครับผมเขาก็ต้อง transfer มาเล่นตรงนี้ให้ได้สวิตช์ให้ได้ขึ้นอยู่กับว่าแนวเพลงที่เราชอบบางทีอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่เราแบบอยากจะเป็นจริงๆก็ได้มันก็เป็นการทำงานในอนาคตแหละอีกหน่อยอยู่อาจจะต้องมาเล่นแบ็กอัพให้กับศิลปินที่เป็นสไตล์ที่แตกต่างกันเราก็ต้องปรับตัวขึ้นในการทำงานเป็นสู่โลกดนตรีของจริงแล้วครับผมถ้าพูดถึงความมุ่งมั่นนะครับของทั้งสองคนนะผมพูดถึงน้อง JR อาจจะดูตัวเล็กอายุน้อยอาจจะดูแบบซนแน่เลยอย่างเงี้ยอาจจะโฟกัสไม่ดีแต่ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนชอบความท้าทายมากอย่างเช่นสมมติผมให้โจทย์การบ้านเขา1เพลงที่ยากอะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะไม่แบบว่าล้มเลิกหรือยอมแพ้เลยว่าคุณครูครับปรับตรงนี้ให้ง่ายขึ้นหน่อยผมตีไม่ได้แล้วผมขอเปลี่ยนเพลงให้ง่ายขึ้นได้ไหมอะไรเงี้ยแต่เขาจะแบบว่าครูครับขอตรงเนี้ยโฟกัสให้ผมทำให้ได้ตรงนี้หน่อยครับผมรู้มันยากแต่ผมจะ practice ให้มันได้โอเคไม่เป็นไรอาจจะเร็วหน่อยไม่เป็นไรครับผมกลับไปฝึกที่บ้านต่อได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็เขาก็ทำการบ้านมาครั้งหน้าเขาก็ตีได้แบบผมท่อนนี้มันยากนะคราวที่แล้วยังตีไม่ได้เลยเขามีความมุ่งมั่นจริงๆที่อยากจะแบบพิชิตเขาเหมือนเขาเล่นเกมเหมือนเขาเห็นดนตรีนี้เป็นเกมสำหรับเขาว่ามันยากมันท้าทายเขาจะต้องผ่านมันไปให้ได้เขาจะไม่ยอมแบบว่าขอเปลี่ยนไปเล่นเกมอื่นก่อนขอเปลี่ยนมาเล่นเพลงอื่นก่อนหรือว่าครูช่วยปรับให้ง่ายอะไรเงี้ยเขาจะมีความแบบว่าตั้งใจมากๆส่วนน้องจีโอก็เช่นเดียวกันเขาต้องการอะไรที่ยากขึ้นไปเรื่อยๆสเต็ป by สเต็ปขึ้นไปเรื่อยๆที่แบบว่า challenge ตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยผมค่อนข้างจะเห็นความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจของเขามากๆเลยก็อยากจะแนะนำคุณพ่อคุณแม่นะครับก็ถ้าลูกอยากจะฝึกเริ่มเล่นดนตรีก็อย่าไปเร่งครับทุกอย่างต้องใช้เวลาบางคนเห็นว่าเด็กเท่านี้อายุเท่านี้ต้องเล่นได้ขนาดนี้สิทำไมลูกเรายังไม่ได้เด็กคนนี้ต้องสอบได้ถึงเกรดนี้แล้วทำไมลูกเรายังอยู่เกรดนี้อะไรเงี้ยอย่าไปโฟกัสตรงนั้นเราค่อยๆไปค่อยๆพัฒนาทุกอย่างมันมีลำดับขั้นตอนแล้วก็ต้องใช้เวลากับสมาธิกับเครื่องดนตรีหนึ่งให้ได้นานหน่อยอย่าเพิ่งแบบว่ารีบที่จะไปเปลี่ยนเครื่องดนตรีตามความชอบหรือตามกระแสอย่างอื่นที่แบบว่าเราต้องเล่นได้ 2-3 เครื่องดนตรีนะอะไรเงี้ยค่อยๆโฟกัสทีละเครื่องดนตรีแล้วก็ถ้าเห็นว่าเขาชอบแล้วเขาไปได้ดีแล้วก็สนับสนุนให้เต็มที่เลยครับซื้อเครื่องดนตรีให้ทำห้องซ้อมให้พาลูกไปงานประกวดงานเวิร์กช็อปงานมาสเตอร์คลาสต่างๆลองไปดูว่าเพื่อนๆเขาเล่นเป็นยังไงบ้างซึมซับแรงบันดาลใจแล้วก็เอามาพัฒนาลูกเราอีกทีนึงครับผมทีเนี้ยเราเป็นเด็กวัยกำลังเรียนแต่เราก็ชอบตีกลองด้วยแบ่งเวลายังไงสมมุติตอนเย็นเนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องทำการบ้านหรือเพื่อนๆบางคนอาจจะต้องไปเล่นกันแล้วเราไม่ใช่อย่างนั้นถูกต้องไหมก็ผมก็จะกลับบ้านเร็วมาเพื่อที่จะได้ทำกิจวัตรประจำวันทำการบ้านตีกลองแล้วก็แบบว่าเล่นอย่างอื่นด้วยครับอ๋อแล้วของเราเหรอครับผมจะรีบกลับบ้านแล้วก็มาทำการบ้านให้เสร็จแล้วค่อยไปซ้อมครับช่วงเวลาซ้อมจริงๆแล้วมันจะอยู่ช่วงประมาณกี่โมงเพราะว่าถ้าพี่เทียบตัวเองตอนที่พี่เรียนนะตอนเด็กๆพี่กลับมาถึงบ้านเนี่ยก็4-5 โมงเย็นแล้วไหนจะเล่นกับเพื่อนทำการบ้าน12 ชั่วโมง2-3 ทุ่มเนี่ยแม่พี่ให้เข้านอนแล้วของเราน่ะรูทีนเราเป็นยังไงถ้าปิดเทอมผมก็อืมจะซ้อมเช้ากลางวันเย็นแต่ถ้าเป็นช่วงเปิดเทอมผมก็จะกลับบ้านมาซ้อมตอนเย็นเลยครับเหมือนกันใช่ไหมเหมือนกันครับแน่นอนแหละเริ่มต้นเราตีในบ้านก่อน
เรียนกับคุณพ่อสอนตีหลังจากนั้นน่ะมันก็ต้องมีการออกงาน เราเคยไปโชว์ที่ไหนมาบ้างเคยครับ เคยมาโชว์ที่มสว เคยมาโชว์ที่ MBK แล้วก็อีกหลาย ๆ ที่ครับ แล้วเราข่มความกดดันยังไงอะในตอนที่แบบว่าอุ๊ยตื่นเต้นเจอคนครั้งแรกอะเราจะตีออกไหมเราจะตีผิดถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยเราข่มตัวเองยังไงมีวิธียังไงคือถ้าตีผิดเราก็ต้องปล่อยผ่านเพราะว่าเราแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว แต่ถ้าพอกลับบ้านมาก็จะเอาจุดนั้นที่ผมผิดมาซ้อมครับ อืม แล้วพอเวลาผมแบบว่าเขินอายหรือตื่นเต้นผมก็จะนั่งสมาธิสักแป๊บหนึ่งเพื่อให้มันหายตื่นเต้นครับ อะอยู่กับตัวเองนั่งสมาธิแล้วเจอาล่ะ ก่อนที่ผมจะโชว์ผมจะวอร์มให้ดีที่สุดแล้วก็ไปนั่งสมาธิแล้วสิ่งผิดพลาดที่ผมทำมันก็ต้องปล่อยผ่านครับผมทำอะไรไม่ได้ครับ วิธีเหล่าเนี้ยคือเราคิดได้เองหรือว่าคุณพ่อสอนเรา ก็พ่อสอนด้วยครับ อืม พ่อสอน แมตช์ไหนงานไหนที่เราไปโชว์ที่เรารู้สึกว่าแบบโหมันยิ่งใหญ่มากเราได้มางานนี้เลยเหรอมีไหม เป็นงานแข่งกลองแบบ Yamaha Drum Solo Competition Royal Trophy 2025 ครับ อืม ตอนนั้นคือผมตื่นเต้นมากเลยเพราะมันเป็นรายการที่ใหญ่ที่สุดแล้ว ใหญ่นี่คืออันนี้เป็นรายการในประเทศเหรอ ในประเทศครับ ใช่ครับ ทั้งคู่ลงทั้งคู่เลยเหรอ ครับ ใช่ครับ ก็คือแข่งรุ่นเดียวกันเลยเหรอ ครับ อย่างนี้ก็จะมีผัดกันแพ้ผัดกันชนะป่ะหรือยังไงเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม ถ้าสมมติอยู่รุ่นเดียวกันก็แข่งไปแข่งมา แข่งไปแข่งมา มีไหมที่เราไปแข่งกันเองอย่างเงี้ย แต่บางทีแบบเฮ้ยจังหวะนี้น้องถนัด จังหวะนี้เราถนัดเราชนะ จังหวะนี้เฮ้ยเราไม่ถนัดน้องชนะมีความรู้สึกฟีลนี้ไหม มีครับ เหรอ เราจะชนะในจังหวะอะไรในส่วนใหญ่ โอ้ก็เอาจริงๆก็คล้ายๆกันอยู่ แต่ว่าผมก็จะมีจังหวะที่น้องตีไม่ได้แบบพวกคาเฟ่ อ่า แบบแยกประสาทนะ แล้วของเราล่ะ มันก็ตีแบบเปลี่ยน subdivision แล้วก็แบบตีช้าลงแล้วก็กลับมาเร็วให้ได้ครับ เปลี่ยนจังหวะช้าเร็วอะไรอย่างงี้ อันนี้คือเราถนัดหรือว่ายังไง ถนัดฮะ อ่า แต่ละคน ถนัดไม่เหมือนกัน ถนัดไม่เหมือนกัน แต่เริ่มต้นมาเหมือนกัน ทีนี้ก็จะอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะทีนี้ด้วยความที่เราเป็นเด็กอะบางทีแบบ แทนที่เราจะไปเล่นไปสนุกสนานเนี่ย เราเคยรู้สึกบอกพ่อหนูเบื่อหนูไม่อยากซ้อมกลองแล้วหนูอยากออกไปเล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ย อยากไปเที่ยวกับเพื่อนอย่างเงี้ย มีฟีลความรู้สึกนี้ไหม ก็เคยครับ แต่ว่าพอเวลาผมซ้อมเสร็จก็ผมก็สามารถไปทำอะไรต่อได้ แล้วพอแบบว่าหายเหนื่อยแล้วก็ผมจะกลับมาซ้อมครับ มีไหมแบบฟีลรีบๆตีดูนาฬิกาเว้ยเมื่อไหร่จะหมดเวลาซ้อมสักทีนะ อยากไปเล่นน่ะมีความรู้สึก อ๋ นี้ อ ไหม ก็บางทีถ้าบ่อยๆ ก็นัดกับเพื่อนไว้แล้วไม่อยากสาย อ๋อคือเป็นฟีลนัดกับเพื่อนไว้ตรงต่อเวลา เราอะเราเด็กกว่าอีก เราไม่มีฟีลแบบว่าเบื่อไม่อยากซ้อมอะอยากไปเล่นกับเพื่อนมากกว่า ก็เคยแต่ไม่มากครับ นี่ ก็ แต่ไม่มาก ก็คือจะซ้อมให้เสร็จแล้วก็ค่อยไปเล่นนะ จริง ๆ แล้ว ถ้าเวลาเราบอกว่าเบื่อหรือบอกว่าอยากไปเล่นอะไรเงี้ยคุณพ่อเขาสอนเรายังไงเขาบอกเรา ถ้าสมมุติว่าเราแบบซ้อมเต็มที่แล้วเขาก็จะบอกว่า โอเคไปเล่นได้ แต่ถ้าแบบว่าเรายังซ้อมไม่พอพ่อบอกว่าขออีกสัก 2-3 รอบประมาณนี้ครับ นี่คือเรื่องราวของน้องทั้งสองคนนะครับ ที่ต้องบอกว่าณวันเนี้ย ผมถือว่าเป็นเด็กอัจฉริยะเลยแหละ ที่ตีกลองเก่งมาก แล้วก็ได้ไปตีทั้งระดับประเทศและระดับ ค่ะ สากลด้วย แต่เด็กอะน้องๆสองคนเนี่ยจะเก่งได้เนี่ย ก็ต้องมีคนที่สอนที่เก่งเหมือนกัน นั่นก็คือคุณพ่อถูกต้องไหมครับ พ่อก็จะสอนไปด้วยแล้วก็จะมีครูช่วยอีกคนหนึ่งครับ ครูโน้ตวิรชัดครับ ณวันเนี้ยเดี๋ยวเราคุยกันนะครับ ในเรื่องความสำเร็จของน้องแน่นอน แต่ว่าเบื้องหลังความสำเร็จ เราขาดบุคคลนี้ไม่ได้นั่นก็คือคุณพ่อครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับคุณพ่อกันต่อครับ เราจะมาถอดรหัสกันว่า พลังที่ซ่อนอยู่ภายใต้ไม้กลองของเด็กชายสองคนนี้คืออะไร และอะไรคือเบื้องหลังความนิ่ง และวินัยระดับมืออาชีพ ที่แม้แต่ศิลปินผู้ใหญ่ยังต้องยอมรับในความสามารถที่เหนือวัยของพวกเขาทั้งสองคนครับเอาละครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่กับบุคคลสำคัญที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของน้องทั้งสองคนครับ คุณพ่อครับ คุณพ่อสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โหถือว่าตีหล่อเหมือนคุณพ่อเลยนะเก่งตีกลองเก่งเหมือนคุณพ่อด้วย คุณพ่อเล่าให้ฟังหน่อยครับ ครับ ถึงจุดเริ่มต้นของทั้งสองคนนี้ เอาในมุมคุณพ่อบ้างเมื่อกี้ถามน้องๆไปแล้ว ได้ครับ ครับ
ก็จริงจุดเริ่มต้นผมเองอะตีกลองอยู่แล้วเนาะพอตอนเราสร้างบ้านเราก็อยากมีห้องซ้อมดนตรี ครับ แล้วก็มีของทุกอย่างเราก็จะไปไว้ในนั้นครับ ครั จั บ บกลองอะไรเงี้ยเพื่อตอนแรกก็จะเอาไว้ให้ผมตีเองอะไรเงี้ย ครับ แต่พอวันหนึ่งเรามีลูกเนี่ย เราก็พยายามตีไปแล้ววันหนึ่งเขามาเจอว่าเราตีอย่างเงี้ยเขาก็เดินเข้ามา ตอนนั้นเราแอบหวังนะว่าเฮ้ยตีให้ลูกเห็นเพื่อลูกมันจะมาทางเรามีความคิดนั้นไหม คือจริงแอบหวังลึก อ่า ๆ ฮะ ใช่พี่ตั้มแอบหวังลึกๆ แต่ว่าเราก็ไม่ได้อะไรมากตอนนั้น เราก็ตีทำหรือว่าตีโคเวอร์อะไรเงี้ยครับบางครั้งก็ลงคลิป แล้วลูกก็มาเห็นว่าเรากำลังทำอะไรอยู่สักอย่างอะไรเงี้ย Gio มาเห็นก่อน เจโอมาเห็นก่อน อ่า เจโอก็ไปแล้วก็ขอให้เราสอนอะไรเงี้ยก็เริ่มตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับ พอเราเห็นเขาจับไม้กลองปุ๊บแล้วเริ่มตีเนี่ยพ่อเห็นแววเลยไหมว่าเฮ้ยลูกเราไปได้ ต้องบอกว่าตอนนั้นก็ยังไม่กล้าคิดอย่างนั้นพี่ตา ครับ แต่ว่าก็ดูเขาก็สนใจแล้วก็ อ่า เฮ้ยพอไปได้นะอะไรเงี้ยแต่เราก็แบบ ไม่รู้ว่าจะจริงจังขนาดไหนอะไรเงี้ย อ่า ก็แอบหวังอยู่แอบหวังว่าใช่ จังหวะแรกๆที่พ่อสอนเขาคืออะไรอ่ะ จริงก็เป็นเพลงตลาดเลยพี่ ตีตามเพลง ใช่ใช่ อ่า ใช่ก็สอนเขาให้ตีให้เหมือนเพลงก่อนอะไรเงี้ย ครับ แล้วค่อยสอนทีละจังหวะมือตียังไง เท้าตียังไงอะไรเงี้ยเริ่มมาจากตรงนั้นเลย พอตีได้ก็เริ่มแบบเพลงที่ 2เพลงที่ 3มาเรื่อย ลูกเราเนี่ยอย่าง Gio เนี่ยถือว่ามีพรสวรรค์ไหมหมายถึงว่าบางคนฟังเพลง10 ครั้งยังตีไม่ได้ กับบางคนฟัง2 ทีตีได้เลยของ Gio เป็นยังไงครับ ๆก็ที่จริงก็ต้องซ้อมเยอะเหมือนกัน เออ ใช่ครับ เออ คือความตั้งใจเขามากกว่า พอเราบอกว่าเฮ้ยเราจะทำคลิปเพลงใหม่นะเขาก็ตั้งใจตี แล้วตรงไหนที่เป็นลูกยากๆเนี่ย เราก็เข้าไปสอนเขา อ่า ก็คือแบบลดสปีดให้ช้าที่สุด แล้วก็ตีจับไม้วางท่าทีละลูกเลยอะไรเงี้ยทีละจังหวะเลยพี่ตั้ม สำหรับ Gio เนี่ยพรสวรรค์ประมาณหนึ่งแต่ความสนใจ ความตั้งใจ ใช่ครับ ซ้อมบ่อย ใช่ ๆ เป็นเลิศ ใช่ใช่ เขาเรียกว่าพรแสวงเยอะ ใช่ เขาอยาก ก เขาอายซ้อมอะไรเงี้ย อันนี้สำหรับ Gio ครับ มาตัวเลขของเราบ้างดีกว่า JR อันนี้คือ เริ่ม บอกว่า ต้นเลยแล้วตั้งแต่เริ่มต้นเลยเราเนี่ยเห็นแววหรืออะไรอย่าง อันนี้บอกว่าเกินคาด เพราะว่าอย่างที่บอกพี่ตั้มเมื่อกี้ก็คือว่าคุณพ่อกับจีโอเนี่ยพอเขาเริ่มตีเป็นเนี่ยเราก็เริ่มอัดคลิปลงคลิปเรื่อย ครับพ่อ ๆพอจะเกิดมา พอเขานั่งกินข้าวที่โต๊ะกินข้าวเขาได้เราก็จะเปิดคลิปพี่เขาให้ดู ครับ เขาก็จะดูทุกวัน ครับ ทุกวันเลยครับตอนนั้นรู้สึกว่าประมาณขวบ8 เดือน ครับ แล้วเราก็เอาตะเกียบมาให้เขา ปรากฏว่าเราก็สังเกตว่าเอ๊ะเขาตีตามพี่คือมือไขว้ตามพี่เขา อ่า แล้วดูเหมือนว่าจังหวะมือ2 ข้างมันถูก อ่าฮะ ใช่ หลังจากนั้นคิดว่าประมาณสักขวบ9 เดือน พี่เขาตีเขาก็วิ่งเข้าไปในห้องเหมือนกัน แล้วเราก็เริ่มแบบเฮ้ยลองให้ตีดู ตอนนั้นเท้าเขายังไม่ถึงนะใช่ เข้าใจได้ ใช่เพราะว่ามันสูง สูง เก้า ก็ อี้ สูง ใช่เราก็พยายามลดทุกอย่างให้มันเตี้ยหมด ครับ ให้เขาพอได้พอมาดูเท้าเขาก็ถูกด้วย เท้าเขาถูกเรายังไม่ได้สอนอะไรเลยครับ อันนี้เหมือนพรสวรรค์จะมา ใช่ อันนี้เหมือนพรสวรรค์จะมา อันนี้คือแบบใช่ อืม เท่าที่เห็น ไม่ได้สอนเลย แล้วพอเขาเข้าไปนั่งตีกลอง ก็ แรงความชอบของเขาเป็นยังไง ก็คล้ายๆกันก็คือพอเราเปิดเพลงให้เขาฟังเขาจะชอบแล้วเพลงไหนที่เขาชอบ พอเปิดเพลงปุ๊บเขาก็จะตีตามแต่มันอาจจะไม่ถูก100%เนาะตอนนั้น แต่ว่าจังหวะอะไรเนี่ย คือได้หมดอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ตีตาม และเห็นบอกว่าน้องตีอยู่ไม่กี่เดือน แล้วก็ไปออกรายการไปแข่ง ใช่ ซูเปอร์เทน ใช่ครับไป ตอนนั้นเนี่ยคุณพ่อเห็นลูกว่าอุ้ยลูกตีเก่งแล้วส่งไปหรือว่าน้องอยากไปเอง คือเราลองมากกว่าเพราะเราเห็นว่าเขาตีได้เราก็ลองส่งคลิปไปอะไรอย่างเงี้ย ครับ ใช่ปรากฏว่าพี่เขาก็เลือกมาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ให้โจทย์ให้อะไรมาใช่เราก็พยายามทำคือจริงเราก็แอบคือมันค่อนข้างท้าทายเหมือนกัน ใช่ เราก็ไม่รู้ ก็ต้องบอกว่ารายการซูเปอร์เทนเป็นรายการใหญ่ ใช่ เป็นรายการใหญ่แล้วคนที่ไปออกเนี่ยความสามารถก็ต้องว้าวแหละพูดกันตรงๆเลยนะฮะคุณพ่อเนี่ยเวลาเห็นลูกตีออกทีวีปุ๊บเนี่ยเอาทางเพื่อนๆคุณพ่อบ้างดีกว่าผมเชื่อว่าต้องมีคนถามคุณพ่อเยอะอะว่าสอนลูกยังไงอะฝึกลูกยังไงให้เก่งขนาดนี้อะ mindset ของคุณพ่อทำยังไง คือขึ้นอยู่กับความสนใจเขาด้วยครับว่าถ้าเขาสนใจเนี่ยเขาก็อยากซ้อมเขาสนใจเขาก็อยากฟังเพลง อยากจะทำให้ได้อะไรเงี้ยครับเขาก็จะเข้าไปซ้อมของเขาเองอะไรเงี้ยคืออยู่ที่ความสนใจส่วนของเราเองเนี่ย เราก็จะไปนั่งดูเขาว่าสิ่งที่เขาตี
มันมีตรงไหนที่ไม่ถูกบ้างเลย ครับ คือเราตอนนี้นะ เราตีไม่ได้เหมือนเขาเพราะเขาเหมือนเขาเลยเราไปเยอะละ เดี๋ยวนะฮะพ่อกำลังจะบอกว่าตอนเนี้ย ลูกๆตีกลองล้ำไปกับคุณพ่อแล้ว ใช่ครับใช่ครับ ใช่ ว้าว แล้วอย่างนี้ยังไงอะพ่อ คือผมแต่ว่าผมก็อาจจะใช้วิธีการฟังอะว่าเฮ้ยตรงนี้ เออ จังหวะไม่ได้นะ ครับ เราอาจจะต้องมาเน้นอะไรเงี้ย ก็ค่อยมาเน้นเขาในบางจุด เราแค่แนะนำแบบภาพรวมให้เขาอะไร อ๋อ ใช่ งั้นมาถามจีโอบ้างดีกว่า เขาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนตีแพรวพราวมากนะการตีกลองของคุณแพรวพราวมากๆตอนฝึกเพลงยากๆอะ Dream Theater เนี่ยจีโอแบ่งเวลายังไง ก็ถ้าตอนที่ผมเริ่มแกะใหม่ๆเลย ผมก็จะหาคนที่เขาคัฟเวอร์แบบว่ามีโน้ตหรือไม่มีก็ได้ ผมก็ อืม จะแกะตามเขาไปเรื่อยๆ ท่อน ค ไหน รับ ที่ผมไม่ได้ผมก็จะวนซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ แล้วพอผมได้ผมก็จะมาตีทั้งเพลงให้จบครับ เขาเรียกว่าแกะไปทีละท่อน แล้วก็เอาให้มันคล่องตรงนั้นให้ได้ แล้วก็มาตีให้จบเพลงโหเก่งมาก อันนี้เรารู้สึกว่าเราจะต้องฝึกแบบนี้เองหรือมีใครแนะนำ ก็แต่ก่อนเด็กๆพ่อกับผมก็จะมานั่งอยู่ในห้อง พ่อ ครับ นั่งอยู่ข้างนอกก็ อืม สอนกันไปเรื่อยๆ เป็นชั่วโมงจนกว่าจะได้ผมก็เลยติดพ่อมาอย่างนั้นครับ มันไม่มีจังหวะที่แบบโหยากเกินอะเปลี่ยนเพลงดีกว่า เอาเพลงง่ายๆดีกว่า เพลงนี้มันยากเกินอะไรอย่างเงี้ยมีความรู้สึกนี้ไหม ก็เคยอยู่ครับแต่ว่าผมคิดในใจว่ามันท้าทายดีอยากลอง เพอร์เฟกต์เจ๋งมากอ่ะถาม JR กันบ้าง JR ที่บอกว่าเราชอบจังหวะล็อกเมทัลอะมันสนุกยังไงเล่าให้พี่ฟังหน่อย มันสนุกแบบมันสนุกแล้วมันตีเท่เลยแล้วมันก็มันมากเลยครับและพอเวลาผมตีแล้วผมก็จะยกหัวไปด้วยครับ ทีนี้ถามคุณพ่อหน่อยแน่นอนเนี่ยน้องเขาอยู่วัยเด็ก มันจะมีช่วงเวลาที่เขาทั้งต้องเรียน อาจจะต้องมีเวลาให้เขาได้เล่นรีแลกซ์กับเพื่อนบ้าง มีขี้เกียจบ้างอะไรบ้าง มีแน่นอน อย่างเงี้ยคุณพ่อต้องบอกเขายังไงสัก ถ้าสมมติเราใกล้แข่งเนี่ย เราก็จะคุยกันก่อนว่าเราจะมาตั้งเป้าหมายด้วยกันนะว่าเราจะไปแข่งวันนี้เนี่ย เราจะต้องซ้อมอะไรบ้างต้องคุยกันก่อน ดังนั้นก็จะมาวางเวลา ว่าเขาต้องซ้อมช่วงไหนหลังกินข้าวอะไรเงี้ยกลับจากโรงเรียนเสร็จทำการบ้านเสร็จ กินข้าวเสร็จปุ๊บก็ไปซ้อมตั้งแต่ทุ่มถึง3 ทุ่มอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยเราก็จะวางเวลากันแบบนี้ครับแล้วส่วนเวลาอื่นถ้าเขาจะเล่นก็คือให้เขาเล่น คือกลายเป็นว่าน้องๆก็จะรู้เวลา ใช่ ไปอัตโนมัติเอง คุณพ่อเป็นคนดุไหม ก็บางครั้งก็จะนับก่อน1 2 3แล้วค่อยดิบ อยู่ในผลเป็นหลักแต่ว่าถ้าถึงขั้นที่ต้องทำโทษก็ต้องคุยกันว่าอันเนี้ยผิดแล้วนะอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือต้องผิด ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของวินัยป่ะพ่อ ก็บ้างครับเพราะว่าเด็กๆอาจจะเขาก็อยากเล่นเกมอะไรเงี้ยแต่ว่าเราต้องคุยกันว่าเวลาให้เขารู้จักการแบ่งเวลาของ ก็จะมีเวลาเล่นเกมให้นะ ส่วนใหญ่ก็คุยกัน เล่นกับเพื่อมีให้ ครับ เรียนก็เรียนกลองก็กลอง ใช่ ก็แบ่งเวลาชัดเจน ทีนี้ด้วยความมีลูก2 คน เมื่อกี้ถามไปตอนต้นแล้วสไตล์การตีกลองเขาก็ไม่เหมือนกันเขาชอบคนละแบบ แล้ววิธีการสอนเราคุณพ่อ ใครสอนยากสอนง่าย ใครเราต้องรับมือแบบไหน เชื่อว่าน่าจะรับมือไม่เหมือนกันแหละเทคนิคการสอนลูกแต่ละคน ใช่คือส่วนตัวผมคล้ายๆกันผมมองว่าคล้ายกันมากกว่าส่วนของพี่เขาเนี่ยเขาจะเริ่มมีแรงแล้วก็เราจะแค่บอกเทคนิคนิดหน่อยครับเขาก็จะตีตามแล้วก็แกะเขาก็จะสามารถแกะเองได้ ครับ ส่วนน้องเขาก็ไม่ได้สอนยากเนาะหมายถึงว่าให้เขาฟังเขาก็จะไปแกะมาให้หมดก่อนแล้วผมก็ค่อยไปเสริมบางจุดให้เขาอะไรเงี้ยจุดที่เขาตีผิดอะไรเงี้ยใช่ เรียกว่าเราก็รู้จักลูกเราดี ว่าคนไหนต้องพูดแบบไหน ก็เริ่ เรา ม ต้องเติมอะไร ใช่ครับเริ่มเห็นว่าต้องทำยังไง ท่ามกลางแรงกดดันบนเวทีประกวด ที่ต้องแข่งขันกับเวลาและความคาดหวัง2 พี่น้องกลับเปลี่ยนมันให้เป็นพลังที่สร้างสรรค์ พวกเขาพิสูจน์ให้เห็นว่า ความยากของเพลงระดับโลก ไม่ได้เป็นอุปสรรคสำหรับหัวใจที่มุ่งมั่น เพราะทุกจังหวะที่หวดลงไปบนหนังกลอง คือบทพิสูจน์ของความพยายามที่บ่มเพาะมานับพันชั่วโมง โดยมีครอบครัวเป็นฟันเฟืองสำคัญ ที่คอยประคับประคองให้พวกเขาเติบโต การแข่งขันไม่ได้มีไว้เพื่อหาผู้ชนะเพียงอย่างเดียว แต่เป็นพื้นที่ให้เด็กๆ ได้เรียนรู้ความผิดพลาด และการควบคุมอารมณ์ พี่จีโอและน้อง JR ผ่านเวทีระดับโลกอย่างสิงคโปร์มาแล้ว และนี่คือประสบการณ์ที่ประเมินค่าไม่ได้
แน่นอนแหละ จากตีกันอยู่ในบ้านลงคอนเทนต์วันหนึ่งจะต้องไปสู่เวทีจริง เห็นบอกว่าไปไกลถึงสิงคโปร์เลย อ๋อใช่ครับ แมตช์นั้นนั่นคุณพ่อทำยังไงถึงจะได้ไปสิงคโปร์ เราก็สมัคร อืม สมัครส่งคลิปมาครับถ้าจำไม่ผิดแล้วเราก็ถูกเลือกไป ครับ ผมคิดว่าถ้าไม่ใช่ในประเทศเนี่ย ผมคิดว่าสู่สากลแล้วนะ คือระดับโลกแล้วนะก็คงไม่ใช่เราประเทศเดียวอะ ครับ การเตรียมตัวมันต้องเข้มข้นกว่าเดิมไหมพ่อหรือยังไง ใช่ครับ ก็เราก็พยายามจะซ้อมให้เยอะที่สุดอย่างแรกครับ ครับ แล้วอันนี้คือเราไปมา2 ปีแล้ว ครับ คือข้อดีคือเขาได้ไปเห็นเด็กประเทศอื่น ซึ่งโอ้โหเก่งเยอะมากเลย ครับ เขาก็กลับมาพัฒนาตัวเองอีก คุณพ่อมีวิธีบอกลูกยังไง เพราะแน่นอนอ่ะ การที่เป็นเด็กแล้วขึ้นไปตี ระดับประเทศก็ว่ายาก ระดับโลกก็ยิ่งยากไปใหญ่ เด็กก็จะมีความทั้งตื่นเต้น ครับ ประหม่า ครับ อย่างเงี้ยพ่อสอนบอกยังไงครับเพื่อคนที่เขาดูอยู่เขาแบบเอาไปปรับใช้ได้ด้วยคุณพ่อ ก็คือให้นั่งสมาธิก่อนเลยก่อนขึ้นเวทีนั่งสมาธิก่อนก่อนขึ้นเขาให้นั่งสมาธิประมาณสัก5 นาทีหายใจลึกๆ ให้เขาอยู่กับตัวเองอะแล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาอาจจะให้มาซ้อมกับความรู้สึกตัวเองใช้ความรู้สึกแล้วก็ทำท่าแบบตีไปอะไรเงี้ย โฟกัสไปที่กอง ใช่ เลยอะ ใช่อันนั้นจะช่วยได้ ครับ และในมุมคุณพ่อ ครับ เมื่อเวลาลูกตีผิดอะเราทำยังไงเรามาบอกเขาหลังเวทียังไง สอนยังไง ใช่คือก็ทุกงานเราจะต้องมีฟีดแบ็กอะครับ ก็คือต้องบอกเขาว่าโอเค งานนี้มีอะไรผิดพลาดบ้าง เราต้องคุยกันตรงๆครับเขาจะได้รู้ว่าโอเค จุดเนี้ยเขาต้องมาซ้อมเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แม้แต่ซ้อมทุกวัน เราก็บอกว่าจุดเนี้ยยังไม่ถูกอาจจะต้องกลับไปซ้อมซ้ำๆตรงท่อนนั้นอะไรอย่างเงี้ย เหมือนคุณพ่อมองว่าการพาลูกไปแข่งขัน จริง ๆ แล้วโฟกัสพ่อไม่ได้ต้องการที่จะอันดับที่เท่าไหร่ แต่คุณพ่ออยากให้ลูกได้ประสบการณ์ ใช่ครับใช่ครับ แต่เมื่อเห็นลูกบนเวทีจริง ๆ แล้วอะสู่สายตาคนดูและลูกได้รับเสียงปรบมือทั้งระดับประเทศทั้งระดับสากลอะความรู้สึกของคนเป็นพ่อ เราเห็นตั้งแต่ day 1อะเห็นตั้งแต่ลูกใช้ตะเกียบตีอะ ครับ ความรู้สึกมันเป็นยังไงคุณพ่อ ร้องไห้ครับ น้ำตาคลอใช่ แล้วทุกงานรู้สึกว่าตัวเองจะแบบอยู่ไม่นิ่งอะครับอยู่ไม่นิ่งคือแบบลุ้นแต่สุดท้ายลงมาแล้วเขาทำได้ดีก็แบบดีใจกับเขาอะไรเงี้ย รู้สึกยังไง เวลาพอเราตีเสร็จลงมาปุ๊บเห็นไหมจังหวะที่คุณพ่อร้องไห้ภาคภูมิใจ เห็นไหมเป็นความแบบที่คุณพ่อเข้ามากอดกับเรา มันมีความรู้สึกยังไง คือผมรู้สึกแบบนั้นนะครับคือผมก็อยากทำให้มันดีที่สุดนะคือพอทำได้ดีแล้วมันจะทำให้ความชอบของเรามันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอะเหมือนเวลาเราเล่นเกมแล้วเราอัพเวลไปเรื่อยๆมันจะไม่เราติดอย่างผมก็ติดกองแล้ว JR ล่ะครับ ตอนเราลงจากเวทีมาเราเห็นพ่อแบบ รู้สึกว่าไง อุ้ยน้ำตาไหลภาคภูมิใจในตัวเราอ่ะ เรารู้สึกยังไงบ้างครับ เรารู้สึกภูมิใจครับที่พ่อภูมิใจเราแล้วผมก็รีบวิ่งไปกอดพ่อเลยนะภาคภูมิใจในตัวเองครับ วิ่งมากอดด้วยความดีใจ เพราะว่าตัวเองทำได้ดีกับวิ่งมากอดด้วยความเสียใจ เพราะว่าตัวเองเนี่ยอาจจะตกรอบหรืออะไรเงี้ยไม่เข้ารอบอะไรเงี้ยมีหมดทุ อ๋ กอย่าง อเหรอมีเพลงแล้วด้วยเหรอ ใช่ แล้วจังหวะที่พ่อกอดเขาแล้วพ่อบอกว่าอะไรในวันที่เขาผิดพลาดอ่ะ ก็ต้องปลอบใจตอนนั้นปลอบใจก่อนแล้วก็ค่อยมาสะท้อนว่าวันนี้พ่อเห็นอะไรที่มันผิดพลาดแล้ว ตรงเนี้ยเราต้องมาแก้ด้วยกัน กอดพ่อแล้วมันดีขึ้นยังไง เมื่อเราเห็นคนที่เรารัก คนที่เขาสอนเรา เขาเห็นแล้วความผิดพลาดของเรา แต่เรารีบวิ่งไปกอดเขาแล้วเขาก็กอดเราแล้วก็ให้กำลังใจเรา มันมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนสำหรับเรา ผมรู้สึกดีแล้วก็แบบว่าทุกครั้งผมก็จะแบบว่าเอาล่ะต้องมาซ้อมใหม่ คือต้องกลับไปซ้อมอย่างเดียวถึงจะแก้ไขได้ ทีนี้พูดถึงตอนที่เราไปแข่งที่สิงคโปร์เนอะแน่นอนแหละเราได้เจอนักดนตรีที่เล่นเก่งๆเยอะแยะมากมาย ทั้งสองคนคิดว่าเราได้ประสบการณ์อะไรจากเวทีนี้บ้างที่สิงคโปร์ โอ้คือพอไปเราก็ได้ไปเที่ยวด้วยนะ แล้วก็เราได้ประสบการณ์ใหม่ต่างประเทศ ได้เห็นสิ่งที่เราไม่เคยตีมาก่อน ได้เห็นสิ่งที่เราตีไม่ได้ ได้เห็น ทุกคนมานั่งดูรายการระดับโลก ครับ ได้คุยกับเพื่อนๆใหม่ ๆ ได้ใช้ภาษาอังกฤษด้วยค่ะ แสดงว่าตอนเนี้ยเราทั้งสองคนมีเพื่อนที่เป็นมือกลองอยู่ต่างประเทศที่ยังคอนเนคกันอยู่มีปะ
ก็มีครับ เคยเจอกัน เหรอก็เคยเจอกัน ก็มี มีไหมที่เราไปนั่งดูแบบหุยลูกนี้ไม่เคยเห็นเลยอะจำกลับมาซ้อมที่บ้านมีไหม มี มี ครับ อะ ทั้งคู่เลยเหรอ คุณพ่อเหมือนกัน คุณพ่อก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ไปเห็น ใช่ใช่ครับ เด็กคนอื่น ตอนนั้นอะพอคุณพ่อไปเห็นเด็กระดับโลกเขาตีกันอะมองกลับมากับลูกเราอะพ่อตั้งโกใหม่เลยไหมว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะต้องไปยังไงต่อ คือคิดต่อยอดมากกว่าว่า ครับ เราต้องเพิ่มเติมตรงไหนให้ลูกเลยครับเพราะเราไปเห็นแล้ว มีแต่เด็กเก่งๆทั้งนั้นนะครับแล้วก็คิดว่าเขาโอ้โหต้องซ้อมเยอะมากคือแล้วก็เขาคงชอบมากอะไรเงี้ยเด็กแต่ละคนเพราะว่าไม่ธรรมดาครับคือเราเป็นผู้ใหญ่เราคนนั้นไม่ไหวจริง คุณพ่อคิดว่าแมตช์ที่ไปสิงคโปร์เนี่ย ครับ มากกว่าถ้วยรางวัล คุณพ่อว่าทั้งตัวคุณพ่อเองและลูกของคุณพ่อด้วยเนี่ยได้ประสบการณ์อะไรกลับมาบ้าง ที่จะกลับมาแล้วไปต่อ ใช่ก็คือหนึ่งเลยก็คือเราได้เปิดโลกว่ามีจุดไหนที่เราจะต้องไปดูเพิ่มมาก อืม ในเรื่องการแข่งขันนะครับ ครับ อย่างที่สองก็คือมันมีทั้งที่เราได้รางวัลแล้วไม่ได้รางวัลเนาะ ครับ ไม่ได้รางวัลเนี่ยลูกก็อาจจะรู้สึกเสียใจ เขาก็จะได้ประสบการณ์ตรงเนี้ยว่า ไม่ใช่ว่าเราจะไปเพื่อการแข่งขันอย่างเดียว ครับ อาจจะต้องมองในแง่บวกในด้านอื่น ครับ ว่าเราได้ประสบการณ์นะที่ ครับ มาอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม ใช่ ผมว่าจริง ๆ อ่ะ ทุกการแข่งขันนะมากกว่ารางวัลเนี่ยมันคือการได้เห็นคู่แข่งที่เก่งๆ ยิ่งรายการไหนมีคณะกรรมการที่คอมเมนต์เรานะ ใช่ครับ เราจะได้เปรียบมากจำไว้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าสมมติเราไป เคยไหมไปตีแล้วมีกรรมการคอมเมนต์ว่า อาจจะผิดพลาดตรงนี้อาจจะในตรงนี้หน่อยมีไหม นี่ครับ อันนั้นแหละเป็นโรงเรียนที่แบบดีมากๆ อย่าเพิ่งไปโฟกัสรางวัล เก็บทุกคำอันนี้มานะ โอ้โห รับรองเลยวันหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ก็เก่งมากแล้วแหละ ครับ เก่งถึงขั้นตอนนี้ทั้งสองคนมีวงดนตรีด้วย ถูกไหมฮะจีโอก่อน ตอนนี้จีโอมีวงดนตรีชื่อวงว่าอะไรครับ คิดดูแบนครับร็อกสดใส อืม ประมาณนี้ครับ ทำไมเราถึงแบบว่าอยากทำวงเป็นล็อกสดใส เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันเป็นแนวที่เราเล่นด้วยกันแล้วได้ดีครับ อืม ไปรวมวงยังไงอะครับ อ๋อตอนแรกเขามีวงกันอยู่แล้ว ครับ มือกลองเขาต้องร้องไปด้วยตีกลองไปด้วยครับเขาก็เลยต้องหามือกลองเพื่อที่จะนักร้องเขาจะได้ไปร้องครับเขาก็เลยเชิญผมเข้าวงครับ วงนี้ตั้งมาแล้วนานยังครับ ก็นานแล้วครับ แล้วผลงานเป็นไงได้ไปโชว์หรือมีเพลงหรือมีอะไรยังไงบ้างเล่าให้พี่ฟังได้เลย ก็ได้ไปแข่งส่วนใหญ่ก็ไปแข่งครับ ก็ ครับ ไปโชว์มีอยู่ครั้งหนึ่งก็ไปโชว์กัน พอครั้งนั้นที่ผมไปผมก็รู้สึกดี แต่พอเวลาไปแข่งเนี่ยคือ ตื่นเต้น ไม่รู้ว่าเราจะทำได้ดีหรือเปล่าหรือไม่ดี แต่เราก็ต้องโฟกัสกับเวลานั้นก่อน เพื่อที่จะทำให้ดีที่สุดครับ ยากกว่าหรือง่ายกว่ายังไงกับการที่เราไปตีกลองแข่งคนเดียว กับการที่เราเล่นวง เล่นวงมันมีหลายคุณสมบัติที่เราต้องมี ครับ ตีตรงกับเมทานอมเพื่อให้วงไปได้หมด ครับ นับขึ้น แล้วก็ต้องเล่นกับวงให้ดีที่สุด อืม ถ้าหลุดก็บางครั้งก็ไปกันหมดทั้งวงเลยครับ เคยหลุดไหมเพราะว่าอย่าลืมว่าหากสมมติในการแข่งขันของเราเนี่ย ถ้าเราตีกลองคนเดียวเนี่ย เราผิดโอเคไม่เป็นไรเราเฟลเราผิดเดี๋ยวเรากลับไปแก้ไข แต่พวกการทำงานเป็นกลุ่มเนี่ย เราคือกระดูกสันหลังของวง เพราะเราคือจะคุมจังหวะ ถ้าสมมติเราผิดอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงหรือแล้วเรามีวิธีแก้ไขหรือทำยังไง ก็ส่วนใหญ่เวลาผมผิดก็จะเป็นแบบว่า ลูกผมก็จะแบบว่า improvise เพื่อให้มันกลับมาลงจังหวะให้ได้ โอเค แก้ไขสถานการณ์ให้ได้ จริง ๆ มันกดดันมากกว่าปะกับการตีเดี่ยว กับการตีวงจะกดดันมากกว่าปะเพราะถ้าเราผิด มันไม่ใช่ผิดแค่เรายังโทษตัวเองได้เรายังไปแก้ไขตัวเองได้แต่อันนี้เราผิดแล้วก็จะพาคนอื่นแบบผิดไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย คิดอย่างนั้นปะ ก็คิดอย่างนั้นครับก็ แล้วเราจัดการความผิดพวกนี้ไง คิดซะว่าเราลงเรือลำเดียวกันแล้ว เราไม่สามารถทำอะไรได้แล้ว ถ้าเราผิดเราก็ต้องแก้ไขสถานการณ์ให้มันกลับมาเป็นปกติได้ คนเราผิดพลาดกันได้ อันนี้มันก็ต้องอยู่ที่ mindset ของคนทั้งวงด้วยเนาะ ถ้าสมาชิกทั้งวงคิดเหมือนกันแบบนี้ก็ไปด้วยกันได้ เนาะ โอเค มาเจอกันบ้าง มีวงเหมือนกัน ใช่ครับ ชื่อวงอะไรครับ Black Space ครับ Backspace มีกี่คนครับสมาชิกในวง 5 ครับ เราเล่นเพลงแนวไหนครับวงนี้ Rock Fusion นะ
โอ้ไปรวมวงได้ยังไงครับเนี่ย ตอนแรกผมไปเจอพี่พีคมือกีตาร์ที่รายการ Overdrive Back to School ครับ ครับ หลังจากนั้นเรามีคิวอัดรายการนั้นวันเดียวกันนะ ค ก็ รับ เลยแลกคอนแทคไว้ครับ อ่า หลังจากนั้นผมก็อยากมีวงครับ ก็เลยชวนพี่พีคมือกีตาร์เข้าเป็นสมาชิกของวง Workspace ครับ ทั้งคู่เลยอายุน้อยสุดในวง ก็ถ้าวงผมก็จะมีคนหนึ่งเท่ากันด้วย แต่ถ้าน้องก็น้อยสุดในวงเลยครับ ไปโชว์ที่ไหนมาแล้วบ้าง สยามค่ะแล้วก็มีรายการประกวดนะครับ ก็จะมีรายการหัวหินที่ได้รองชนะเลิศอันดับ 2 ครับ อืม แล้วก็มีรายการนอนหอยหลอดที่ได้รางวัลชนะเลิศอันดับ 1 อะ อ่า เรียกว่าสองคนนี้ล่ารางวัลเลยล่ะ ก็ เป็นวงล่ารางวัลเลยแหละคือมีประกวดที่ไหนคุณพ่อก็คือว่าพร้อมส่ง ใช่ครับใช่ แล้วคุยกันยังไงพี่น้องอ่ะ สมมติวันนี้ต้องแข่งกันอ่ะต่างคนต่างเต็มที่ ครับ ใช่ ก็เชียร์ด้วย อืม หลวงพ่อก็พยายามบอกเขาว่าใครได้รางวัลอะไรก็ไม่เป็นไรนะอะไรครับ สุดท้ายก็เหมือนวงน้องได้ที่ 1 ครับเขาได้ที่ 2 ใช่ แต่อันนี้มันต้องบอกว่ามันเป็นงานกลุ่ม ใช่ใช่ มันเป็นงานกลุ่ม ใช่ แต่ถ้าได้ที่ 1กับที่ 2พี่บอกเลยว่าเราเก่งทั้งคู่แล้วแหละ เราโหดทั้งคู่มากๆแล้วอ่ะทีนี้เราคุยมาถึงขนาดนี้เรารู้อยู่แล้วว่าทั้ง G.O ทั้ง JR เนี่ยเก่งมากๆในอายุวัยเท่านี้ ซึ่งน้องมีเลนส์เวลาอีกไกลมากๆที่ขนาดอายุเท่านี้ไประดับโลกแล้วเนี่ย คุณพ่อมองอนาคตตั้งโกกับลูกทั้งสองเราไว้ยังไงบ้าง เอาแค่ว่า ถ้าเขายังชอบอยู่อะเราก็จะดันเขาให้ถึงที่สุดอะ อืม ดำก็คือถ้าเขาอยากไปเล่นเขาอยากมีวง หรือแม้แต่เขาอยากเรียนเองเนี่ยเราก็จะให้เขาเรียนเนาะ ครับ แต่ถ้าสมมติวันหนึ่งเขาอยากจะเริ่ม อยากจะเปลี่ยนทางไปทำอย่างอื่นเนี่ย เราก็จะสนับสนุนเขาเหมือนกัน อืม ใช่ โกของเราทั้งสองคนล่ะ เราทุกวันนี้เราก็ตีกลองมีงานไหนแล้วก็ไปแข่งประกวดแล้วก็ฝึกในทุกๆวัน จุดสูงสุดสำหรับไม่กลองก็ได้สำหรับเรื่องด้านดนตรีเนี่ย เราคิดว่าเราอยากจะไปอยู่จุดไหน อยากเป็นศิลปินที่ดี อยากเป็นศิลปินที่ทุกคนรู้จัก อยาก ครับ เป็นศิลปินที่โด่งดังครับ แค่ในไทยไหมหรือว่า ทั้งโลกเลยครับ เราอยากเป็นศิลปินมีวงระดับโลกเลย โอเคเจียล่ะครับ ผมก็อยากเป็นศิลปินระดับโลกครับ แล้วก็เป็นศิลปินวงร็อกที่คนติดตามช่องเยอะๆฮะแล้วก็มีโซเชียลมีเดียแล้วก็แบบคนชอบเพลงของเราฮะ ผมว่าเอาจริงนะ อีกไม่กี่ปีหรอก เราอาจจะได้เห็นวงไทยไประดับโลก แล้วมีน้องจีโอและน้องเจฮาเป็นกระดูกสันหลังของวง เป็นไปได้สูงมากๆ เพราะน้องฝึกตั้งแต่อายุยังน้อยมาก แล้วทุกวันนี้เนี่ยก็ยังรัก แล้วที่โชคดีอย่างหนึ่งคือ ครอบครัวสนับสนุนเนี่ยก็คือคุณพ่อนั่นเองครับ คุณพ่อครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าในยุคเนี้ยมีหลายครอบครัวที่อยากจะสนับสนุนลูก แต่ไปไม่ถูกทาง คุณพ่อมีอะไรแนะนำคุณผู้ชมที่ดูอยู่ไหมครับ เขาเห็นพ่อแม่ทำอะไรเขาก็น่าจะสนใจตามสิ่งนั้นนะครับ ครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาจะชอบหรือเปล่าเนี่ยอาจจะต้องดูกันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย ครับ ถ้าเห็นแววในด้านไหนผมว่าก็ส่งเสริมไปเถอะเพราะว่าเอ่อตอนเนี้ยเด็กเก่งมาก ผมบอกว่าเด็กเก่งมาก ครับ ๆ ใช่ครับ คือที่ผมเห็นในยุคนี้ก็จะมีหลายแบบนะคุณพ่อแบบบางทีคุณแม่คุณพ่อชอบสิ่งนี้ ส่งลูกไปเรียนอันนี้ลูกเดี๋ยวมันจะดีกับลูก แต่บางทีแบบเอ้ยลูกไม่ได้ชอบ อันเนี้ยมันก็จะลำบากถูกไหมคุณพ่อ ใช่ครับ แต่สำหรับคุณพ่อเนี่ยโชคดีว่าเขาชอบเอง และเขาหาตัวเองเจอไว คิดว่าเป็นอย่างนั้นใช่ อัน เพ เนี้ย ราะเราน่าจะเห็นได้ชัดว่าเขาน่าจะชอบอะไร คือต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ครับ ความสำเร็จที่แท้จริงอ่ะมันมีองค์ประกอบหลายอย่างมากๆ พรสวรรค์ พรแสวง แรงผลักดัน ใช่ ความขยัน มีวินัย และที่สำคัญมันคือ หัวใจของคนเล่น ต้องรักมันจริงๆ แล้วพี่อ่ะรอติดตามเลยนะ และภาวนาขอให้น้องทั้งสองคนยังรัก การเล่นดนตรีแบบนี้ต่อไป
เพราะน้องกำลังจะเป็นตัวแทนของคนไทยเลยนะเราไม่ใช่แค่มือกลองนะตอนเนี้ยเราคืออนาคตของการที่จะไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย ขอบคุณครับ ไปได้แน่นอน จากการพูดคุยวันนี้ทั้ง mindset ของทั้งคุณพ่อด้วย ทั้ง mindset ของน้องทั้งสองคนด้วยขอให้น้องยังเป็นแบบนี้ต่อไป เชื่อว่าโอ้โหประเทศไทยต้องมีมือกลองที่ระดับโลกอย่างแน่นอน ซึ่งวันนี้เนี่ยไหนๆเป็นพิธีกรเนาะพ่อเนาะอยากขอแจมร้องเพลงกับน้องๆสักหน่อยเผื่อมีภาพวันหนึ่งน้องดังแล้วพี่ได้ไปลงได้ไงว่าแบบเฮ้ยผมเคยร้องเพลงกับมือกลองอัจฉริยะมาแล้วทั้งสองคนขอร้องเพลงแล้วน้องตีกลองให้พี่หน่อยได้ไหม ได้ครับ โอเคจัดไปนะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ จีโอร้อนแรงมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยความน้ำถูกล้ามโคงทิ้งทางจนมันแทบจะทนไม่ไหวชีวิตจะไม่อยากเห็นขนาดนั้นสองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหนแต่หัวใจของคนยังยืนยันจะไม่ท้อใจในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่ลมทางวันเวลาไม่เคยจะหยุดเดินอย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมันเก็บทุกความผิดพลั้งเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจชีวิตเริ่มต้นที่คำว่าฝ่าฟันขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหวบทชีวิตของเราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลงทางตราบใดที่ปลายท้องฟ้าYeah, come on!ได้คิดถึงน้องแห่งความหลังเราได้ยินเมื่อไรนึกถึงวันเก่าเนิ่นนานแค่ไหนกับเพลงนี้ของเรายังทุ่มอยู่ในใจเพลงแห่งความรักที่เธอร้องเป็นอย่างไรวันที่เงียบเหงาเธอจะคิดถึงเพลงของใครตั้งแต่จากกันวันนี้จะเป็นไงก็ฉันอยากจะรู้เหมือนนาฬิกามันไม่เคยขี้เกียจเดินและวันเวลาทำให้ทุกสิ่งเปลี่ยนไปในความทรงจำที่ดีทุกอย่างยังคงเก็บไว้ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไปยิ่งเวลาวันที่ไรในใจก็ยิ่งหอยหา
ยังคงมีบทเพลงครั้งเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจเป็นอย่างนี้ก็ให้โลกได้หมุนเธอเป็นปีแต่เพลงนี้ยังชุ่มในใจยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไปยิ่งเวลาว่างที่ไรในใจก็ยิ่งหอยหายังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจก็เป็นอย่างนี้ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปีแต่เพลงนี้ยังชุ่มในใจต่อให้เราไม่พบไม่เจอเป็นปีแต่เพลงนี้ยังชุ่มในใจ โอ้โห ทุกคนครับ ผมบอกเลยว่ามันมากประทับใจมาก รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้ร้องเพลงกับมือกลองที่ผมบอกได้เลยนะว่า อันนี้ระดับมืออาชีพได้เลยคุณพ่อ ขอบคุณครับ เก่งมากแล้วมีฟีลลิ่งในการตีสนุกมากๆ คืออย่างที่เราคุยกันมาตั้งแต่ตอนต้นจนมาเห็นน้องตีจริงตรงเนี้ยรับรู้ได้เลยว่าน้องมีทั้งวินัยนะครับผมมีทั้งพรแสวงพรสวรรค์และใช้หัวใจในการเล่นดนตรีจริงๆ อันนี้เป็นสิ่งที่หายากมากๆ เพราะฉะนั้นแล้วนะผมก็อยากให้ทุกคนนะครับผมเมื่อเห็นน้องจีโอน้อง JR ที่ไหนฝากคนไทยให้กำลังใจนะเชียร์น้องๆติดตามน้องๆนะและหวังว่า EP นี้คนดูนะครับที่ดูอยู่คุณพ่อคุณแม่หรือตัวเด็กๆเองนะครับที่ดูอยู่น่าจะได้แรงบันดาลใจจาก EP นี้ไปเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นความมีวินัยความรักในเสียงดนตรีและใช้หัวใจทำในสิ่งที่ตัวเองรักอย่างเต็มที่วันนี้ขอบคุณคุณพ่อมากๆ ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณพ่อที่มาร่วมรายการขอบคุณน้องๆขอบคุณคุณพ่อที่ฝึกน้องๆมาอย่างดี ให้เป็นอนาคตของชาติ ให้เป็นตัวแทนของชาติในอนาคตได้ดีมากๆ และขอให้น้องๆรักในเสียงดนตรีตีกลองกันต่อไปนะครับพี่และคนไทยทั้งประเทศรอชื่นชมน้องๆอยู่นะครับยินดีด้วยนะครับวันนี้ที่ได้มาเล่นและมาลองด้วยกันนะครับผมเอาละครับคุณผู้ชมครับสำหรับรายการของเราวันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับทีสาวเสียงไทยสู่สากล